ก็อยากลองนะครับอาหารเร่งสีที่ใช้อยู่ก็ผมใช้อาหารญี่ปุ่นตอนนี้เห็นซากุระออกตัวใหม่มาเป็นตัวเร่งสีก็ต้องเอามาลองดูครับอยากจะรู้ว่ามันดีขนาดไหนเพราะทุกวันนี้หมดไปกับอาหารเร่งสีญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่น้อยผมเตรียมปลาเอามาลองเนี่ยเอามาเทสเรียบร้อยแล้วมีโชว่าของอิซ่าประมาณ45เซนโทนสีแดงตอนนี้ออกเป็นสีส้มตอนมาจากญี่ปุ่นเนี่ยแดงอยากจะรู้ว่าซากุระเนี่ยสามารถทำให้โทนสีส้มเนี่ยขึ้นไปเฉดแดงได้ระดับไหนอีกตัวหนึ่งผมเอาโคกุของฮาเซกาวะนิสัยที่เพิ่งซื้อเข้ามาเป็นปลาตัวผู้คิวาซาชิสวยงามผิวขาวชายนิ่งสุดยอดตัวนี้จะเอามาเทสว่าปลาที่ผ่านการกักโรคมาคุณภาพสีที่ดีอยู่แล้วดรอปลงมาหน่อยหนึ่งกินซากุระตัวนี้เข้าไปแล้วจะขึ้นมาถึงจุดพีคสุดตอนที่ซื้อที่ญี่ปุ่นได้ไหมแล้วปลาที่ผิวขาวระดับสุดยอดขนาดนี้ถ้ากินซากุระเข้าไปจะเหลืองมากเหลืองน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาเทสกันเรื่องคุณภาพน้ำเหรอผมมั่นใจจากซากุระตัวไฮโกรธนะครับของเก่าที่ทำมาเนี่ยใช้มาตอนนี้ก็แทบจะเป็นโปรดักต์หลักที่ใช้กับปลาสีเดียวในฟาร์มมั่นใจในคุณภาพน้ำอยู่แล้วครับว่าคุณภาพน้ำดีแน่นอนระยะเทสนะครับ30 วันเดี๋ยวเราจะได้รู้กันตอนนี้ผ่านมาครบ30 วันแล้วนะครับกับการทดลองใช้อาหารซากุระนะครับตัวเร่งสีโจว่านะครับของอิซ่าที่เอามาเทสตอนนี้คุณภาพสีดีขึ้นดีตั้งแต่สัปดาห์แรกนะครับไล่มาเรื่อยๆ15 วันผลของสีฉ่ำขึ้นตลอดนะครับจนตอนนี้เนี่ยครบ30 วันสีของปลาสว่างขึ้นทั้งตัวนะครับเป็นเฉดสีที่ยังคงอยู่เฉดเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วก็เข้มขึ้นเรื่อยๆและสว่างแต่ว่าที่น่าตกใจก็คืออัตราการโตของปลานะครับจากที่2ตัวลงในเทส1กะละมังตอนนี้ต้องถ่ายเนี่ยอัปเดต1ตัวต่อ1กะละมังแล้วครับโตดีด้วยแล้วแดงก็หนาขึ้นด้วยครับตัวที่2โคกุนะครับของฮาเซกาวะเพศผู้ผิวขาวสุดๆนะครับตัวที่เอาลงมาเทสแดงสว่างขึ้นนะครับตัวของเกล็ดสีแดงมีความฉ่ำอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่ามีความฉ่ำแต่ว่าผิวพรรณของปลาเนี่ยอมเหลืองนิดๆซึ่งก็เป็นมาตรฐานของอาหารเร่งสีอยู่แล้วนะครับที่จะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆอยู่แล้วนะครับถือว่ามีความพอใจมากครับสำหรับอาหารตัวนี้ที่สำคัญนะครับอาหารปลาซากุระโค้ยตัวเร่งสีเนี่ยใช้สารเร่งสีที่มาจากผงแอสตาแซนตินนะครับมันเลยทำให้ตัวเฉดสีเนี่ยสว่างนะครับและหนาขึ้นไม่เหมือนกับสไปรูลิน่านะครับที่จะทำให้เฉดสีของปลาเนี่ยออกแนวดักนะครับออกแนวแบบเข้มดักสำหรับคนที่ชอบสายประกวดนะครับหรือเลี้ยงปลาแล้วให้เด่นอยู่ในบ่อแอสตาแซนตินครับช่วยให้แดงของปลาคุณสว่างมากขึ้นเด่นชัดมากขึ้นเวลาอยู่ในบ่อครับถ้าเปรียบเทียบกับอาหารญี่ปุ่นที่เร่งสีเหมือนกันถ้าไม่ได้แข่งขันกับตัวที่เป็นเร่งสีโหดๆนะครับที่กระชากสีแบบจะหลุดกลับมาเนี่ยผมว่าซากุระโค้ยตัวเร่งสีตอบโจทย์ครับสำหรับตัวผมนะครับที่ได้ใช้ทดลองมาแล้วเนี่ยก็มีความพึงพอใจอย่างมากนะครับในตัวอาหารซากุระโค้ยตัวเร่งสีนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ทดลองใช้ดูนะครับแล้วจะรู้ว่าผลที่ได้ถูกใจจริงๆครับแล้วก็ประหยัดขึ้นอย่างแน่นอน